สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนในเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ข้อคิดแรงบันดาลใจที่หลากหลายจากแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะคะคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งซึ่งดิฉันเชื่อว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีแง่มุมที่งดงามในการใช้ชีวิตเช่นเดียวกับแขกรับเชิญที่ดิฉันได้รับเกียรตินะคะจากคุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์ค่ะท่านเป็นประธานกรรมการโรงพยาบาลจักษุรัตนินแล้วก็มีอีกบทบาทหนึ่งซึ่งมีแฟนคลับมากมายทั่วประเทศก็คือบทบาทในการเป็นนักเขียนของท่านนะคะทั้งแฝงแง่มุมเรื่องราวของธรรมะเรื่องราวของชีวิตดีๆการเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นความสุขเหล่านี้ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือจากผลงานของท่านหลายต่อหลายเล่มนะคะเล่มหนึ่งที่ดิฉันอยากจะหยิบยกมาแล้วก็ขอเรียนเคล็ดวิชาจากท่านก็คือวิชาตัวเบาเป็นหนึ่งในผลงานเขียนที่ได้รับความนิยมมากมายเลยนะคะวันนี้มาเรียนรู้ชีวิตงดงามนี้และเรียนรู้เคล็ดวิชาตัวเบากันค่ะสวัสดีค่ะคุณหญิงค่ะค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยเห็นยังสดชื่นกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงมากเลยค่ะปลายปีนี้นะคะก็จะ76ปีนี้จะ76แล้วยังสดชื่นแล้วก็สวยงามคือเขาเรียกว่างามตามวัยแหมขอบคุณมากค่ะอันนี้มันมีเรื่องปัจจัยการใช้ชีวิตการดูแลตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงเขาวันนี้จะขอเคล็ดวิชาเยอะเลยนะคะคุณหญิงเริ่มจากประสบการณ์ชีวิตจะ70กว่าเนี่ยที่ผ่านมาคุณหญิงผ่านร้อนผ่านหนาวมาอะไรคิดว่ามันเป็นส่วนที่บ่มเพาะให้เป็นคุณหญิงในวันนี้บ้างคะ1นะคะคือไม่มีเคล็ด2คิดว่ามันมาถึงจุดหนึ่งที่มันเห็นว่าอะไรมันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ต้องผ่านออกไปอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันคงที่อ่ะเนาะค่ะอันนี้เป็นการพูดแบบคนแก่นี่ธรรมะมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็คนแก่ถึงขนาดนี้มันก็คงต้องเห็นอันนี้ทุกคนนะเนาะค่ะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะตอนเด็กๆหรือว่าแม้แต่ตอนกระทั่งเป็นสาววัยรุ่นโอ้โหมองเห็นอะไรแบบนี้บ้างไหมคะขออนุญาตเรียกตัวเองว่าป้าศรีได้ไหมค่ะโอเคเป็นเกียรติค่ะป้าศรีคิดว่าช่วงที่ป้าศรีหลงทางมากที่สุดเนี่ยคือช่วงสาวนะค่ะช่วงไม่ใช่สาวนะแต่ว่าไอ้ช่วง30-40เนี่ยเป็นช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองหลงทางมากๆเลยช่วง30-40ช่วงนั้นนี่คือหลงอะไรไปคะช่วงที่ร้ายที่สุดคือคิดว่าช่วง30ปลายกับ40ค่ะเกิดอะไรขึ้นทำอะไรอยู่ตอนนั้นเหรอคะป้าศรีว่าเป็นช่วงของความหลงกับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นความสำเร็จน่ากลัวมากซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อ่ะค่ะมันหลงกับชื่อเสียงกับสารพัดเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่40นี่เป็นช่วงที่งานเริ่มเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นช่วงที่ขึ้นเวทีนะคะเป็นดาราเวทีไปด้วยในเรื่องของงานกวีนิพนธ์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหนึ่งที่คนสมัยนี้คงลืมหมดแล้วล่ะที่คุณตนูหันตระกูลเอางานกวีนิพนธ์ของป้าศรีแล้วก็ของคุณนรัตน์ พรหมไพบูลย์ไปทำเป็นงานคอนเสิร์ตนะฮะใหญ่แล้วก็ตอนนั้นมันขายตั๋วดีมากแล้วก็คุณตู่นพพลโกมารชุนก็มามีส่วนแอลออนชุมายุทธวงศ์นะคะจรัญมโนเพชรยิ่งใหญ่มากมันขายดิบขายดีมันอะไรแล้วเรารู้สึกเราเวอร์ไปเลยเรารู้สึกพองตัวมันรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันก็เลยพาชีวิตเราทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องทำอะไรที่มันไล่ตามความฝันในเครื่องหมายคำพูดมันไม่มีค่ะ
มันไม่จริงอ่ะมันไม่ใช่ของจริงแล้วมันทุกข์มากคือพอเลี้ยวผิดซอยปุ๊บมันก็พาให้หลงขับรถหลงทางไปเรื่อยๆคิดว่าหาแล้วก็มันก็ไล่ตามสิ่งที่เราคิดว่าวิเศษวิโสมันทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะนะคะณวันนี้เนี่ยเราย้อนน้องกลับไปเนี่ยถามว่าอยากจะเป็นสาวอีกไหมไม่เอาค่ะอยากจะเป็นเด็กอีกไหมไม่เอาค่ะอยากจะเกิดอีกไหมไม่เอาไม่อยากเกิดกว่าจะค้นพบแบบนี้ได้เนี่ยเข้าสู่ช่วงปีไหนวัยไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้คิดได้คะตอนที่หลงไปนี่หลงเป็นสิบปีเลยใช่ไหมคะหลงไปเยอะค่ะช่วงใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็อะไรมาจุดประกายคะความทุกข์ค่ะความทุกข์แล้วเริ่มการสังเกตอาการของความคิดของตัวเองว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันวนอยู่กับตัวฉันนะแล้วก็ของฉัน แล้วก็คุณหญิงยังพูดไพเราะนะคะคือถ้าพระอาจารย์บางท่านสอนบอกตัวกูของกูเลยที่จริงจะพูดละแต่ว่ายั้งเอาไว้เพราะเกรงใจคุณสายสวรรค์ครูบาอาจารย์บางท่านสอนอย่างนี้เลยนะคะค่ะแต่มันจริงค่ะแล้วมันจะเห็นไอ้ขบวนการของความคิดว่ามันวนอยู่กับความอยากความไม่อยากความเอาไม่ได้เอาได้ความโกรธความกลัวคือมันสามอย่างนี้จริงๆแล้วมันเป็นอันเดียวกันหมดนะฮะมันพ่วงกันเนี่ยคนไม่รู้อะคือคำว่าคนไม่รู้เนี่ยคนอย่างป้าศรีในขณะนั้นเนี่ยมันไม่รู้จริงๆแล้วมันอันเดียวกันหมดคือเพราะอยากจึงกลัวเสียใช่ไหมคะจึงโกรธเมื่อไม่ได้อย่างใจมันเป็นวังวนที่น่ากลัวมากนะฮะมันหมุนลงแต่ว่าจะเป็นโชคหรือจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะเราเห็นมันคือถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวแล้วเนี่ยเราเห็นนะคะเราเห็นเมื่อเราเห็นเนี่ยมันจะออกจากมันรู้แต่มันออกไม่ได้อะค่ะจากวังวนอันนี้ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะออกไม่ได้นะคะป้าศรีแต่ป้าศรีก็เลยรู้ว่ามันต้องมีทางออกเพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อตอนอายุสัก30เนี่ยไปทดลองสิ่งที่ผู้ที่ทำให้ป้าศรีเข้าไปทำอันเนี้ยเป็นคุณแม่สามีสมัยโน้นนะคะท่านบอกว่าให้ไปเข้าแลบเข้าแลบบอกว่าจะไปเรียนรู้จะฉลาดจะช่างศึกษาอะไรแค่ไหนเนี่ยถ้ามันไม่สัมผัสของจริงเนี่ยมันไม่รู้จริงหรอกและของจริงที่จะสัมผัสได้เนี่ยคือในตัวเองเท่านั้นเพราะว่าไปฟังคนอื่นเขาเนี่ยมันได้แต่รู้ใช่ไหมคะจากหูจากเอาไปคิดจากอะไรแต่อะไรล่ะที่เราจะสัมผัสได้จริงๆแล้วนั่งสัมผัสมันแล้วดูอาการของมันแล้วดูธรรมชาติของมันว่ามันเปลี่ยนแปลอยู่ตลอดเวลาข้างในของตัวเองเท่านั้นถูกไหมคะค่ะนั่นคือชี้ทางสว่างแล้วก็เริ่มมาศึกษาเรียนรู้ตอนนั้นป้าอายุ30แล้วป้าไปทดลองแล้วป้าเห็นจริงๆแต่ด้วยความที่ทุกข์ตอนนั้นมันยังไม่มีและมันไม่มีชัดเจนอย่างนี้ค่ะเรากลับมาแล้วมันมาหลงไงคะแล้วมันหลงจนถึงที่สุดนะคะทั้งทรัพย์สินเกียรติสิ่งที่มนุษย์เรียกกันว่าความสำเร็จต่างๆซึ่งมันไม่ใช่หรอกสิ่งเหล่านี้ค่ะมันหลงจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่มันทุกข์ที่สุดแล้วและณวันนั้นนะคะเรารู้ว่าอ๋อไอ้ที่เราเคยทดลองไว้สมัยนู้นนั่นคือทางออกค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอความรู้แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรากันต่อค่ะ
Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งคืนนี้ได้รับเกียรติจากคุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์ค่ะท่านได้ให้ข้อคิดจากตัวท่านเองที่ประสบมานะคะตราบใดที่ไม่พบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัสคนเรามักจะไม่มองเห็นทางธรรมนะคะแต่ว่าคุณหญิงเองถึงแม้ว่าจะศึกษามาบ้างยังไม่ทุกข์ก็ยังไม่ตระหนักรู้ว่ามันคือสิ่งที่ใช่ที่สุดในชีวิตแล้วพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะคือช่วงที่ทุกข์ที่สุดนั่นนะคืออะไรเราข้ามไปว่า เราข้ามไปว่าเราไปทำยังไงดีไหมคะแก้ทุกข์นั้นด้วยธรรมะเนี่ยทำยังไงโอเคคือป้าไปป้าไปสวนโมกค่ะนะคะตอนนั้นท่านสมเด็จพระธาตุยังมีชีวิตอยู่และยังสอนอยู่ก็ไปแบบระหกระเหินมากนะคะไปคนเดียวหิ้วกระเป๋าไปเลยค่ะแต่ว่าเราเอาสรุปกันตรงนี้สั้นๆว่าการไปอยู่อย่างมีเสื้อผ้าแค่ผ้าถุงดำเสื้อขาวเข้าห้องน้ำซักตากใส่ใหม่วนอยู่แค่นั้นการอยู่คนเดียวนะคะท่านยันพุทธทาสให้ไปอยู่คนเดียวไกลจากคนอื่นเลยนะคะในกุฏิข้างป่าการเห็นความตายของสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะหมาแมวนกอะไรต่างๆการสังเกตอาการของจิตของตัวเองว่าอะไรที่มันทำให้จิตทุกข์นะคะการเห็นความไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนของความคิดของตัวเองนะคะของความรู้สึกที่มันผ่านเข้ามาผ่านออกไปการเห็นความเป็นความตายของสัตว์รอบตัวการเห็นสิ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าเราอยู่ในวังวนของการแสวงสุขหนีทุกข์ที่น่าเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็เราก็เห็นความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นใบไม้ดอกไม้สัตว์แมลงต่างๆอันที่จริงเขียนเล่าเอาไว้เยอะมันทำให้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของวังวนอันนี้แล้วอะไรจะอีตัวกูมันจะสำคัญนักหนาอะไรเหนือคนอื่นเหนือสัตว์เหนืออะไรสักแค่ไหนมันเป็นเองค่ะคืออยู่3 เดือนค่ะ3 เดือนอยู่วันต่อวันเพราะท่านอาจารย์ดันจวนอินทรกำแหงตอนนั้นท่านก็สอนอยู่ท่านบอกว่าอย่ามาบอกว่าจะอยู่เดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งหรืออะไรคืออยู่ไปวันต่อวันเรียนรู้ไปวันต่อวันแล้วจะหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดไม่ต้องไปตั้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรียนรู้ในเรื่องของการไม่ยึดกับเป้าสักเท่าไหร่ค่ะความอยากได้อยากมีอยากเป็นหลุดไปได้เลยจาก3 เดือนนั้นเลยมันอย่าบอกว่ามันหลุดไปได้สิครับมันไม่หลุดไปหมดแต่ว่ามันหลุดไปในระดับที่คือถ้ามันหลุดไปหมดก็คงบรรลุค่ะคุณหญิงเลยออกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องของวิชาตัวเบาขอสักข้อได้ไหมคะทำอย่างไรทำจึงจะตัวเบาสบายได้ข้อไหนล่ะมีข้อหนึ่งที่หนิงอ่านแล้วรู้สึกชอบมากนะคะก็คือเรื่องของการให้ไม่เพียงแค่ให้ที่คุณหญิงเขียนในหนังสือนะคะต้องรู้จักให้แล้วต้องรู้จักรับด้วยค่ะบทนั้นเลยค่ะอันนี้คือบทนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่พอจะได้เป็นแนวทางสั้นๆไหมคะมันก็เหมือนกับทุกคนคือมีอยากได้แล้วก็ไม่อยากเสียถูกไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือส่วนเวลาเราได้อะไรมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของฉันแบบผูกขาดมันคนอื่นเขาก็อยากได้เหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้แค่เนี้ยจะอะไรกันนักกันหนานะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีส่วนหนึ่งของใจที่เด้นคิดว่าทุกคนมีนะที่มันอยากจะแบ่งนะคะ
เดนคิดว่าไม่ใช่ตัวเองคนเดียวค่ะเดนสังเกตว่ามีทุกคนนะคะเด็กๆเราก็เห็นนะเวลาเขามีอะไรเยอะๆเขาก็แบ่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยคราวนี้ป้ามามองเรื่องของที่เขียนบทนั้นในเรื่องของการให้เนี่ยบางทีมันอาจจะมาในเรื่องของการเอาง่ายๆเป็นรูปธรรมนะฮะเวลาใส่บาตรเนี่ยซึ่งป้าก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะยกตัวอย่างค่ะยกตัวอย่างเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนจะเราจะได้รับการบอกเล่าว่าใส่บาตรให้อธิษฐานนั่นอธิษฐานนี่อันเนี้ยเรารู้สึกในใจเราเลยว่านี่มันไม่ใช่การให้นี่ว่ามันการเอาใช่ไหมใส่บาตรเพื่อจะขอนั่นขอนี่สมมติจริงๆแล้วการใส่บาตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปันในสิ่งที่เรามีให้กับผู้ที่ประพฤติตนสะอาดบริสุทธิ์เราไม่ทราบแหละว่าองค์พระเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆการเป็นสงฆ์เนี่ยเราก็นึกถึงการเป็นสงฆ์ผู้สละผู้ที่เป็นอนาคาริกไม่มีอะไรเป็นของตนใจของเราเวลาให้เนี่ยก็คือการให้ท่านได้อยู่ในศีลในสิ่งที่ท่านเป็นความการเป็นอยู่ที่บริสุทธิ์แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นแค่นั้นเองคือเป็นการให้เพราะฉะนั้นไอ้การให้เนี่ยป้าก็เลยมาเห็นว่าเวลาเราให้แบบเราไม่หวังอะไรคือเนี่ยใจมันโล่งค่ะมันเบาสบายก็เลยพิจารณาว่าไอ้การรับเนี่ยมันก็เป็นศิลปะนะเพราะว่าไอ้เกรงใจเขาในเมื่อทั้งที่เขาเต็มใจจะให้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ากลัวจะเป็นบุญเป็นคุณมันก็อัตตาของผู้รับอีกทีนี้ถ้าแต่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าคนที่เขาให้เราเนี่ยเขาให้อย่างไรนะคือถ้าต่างฝ่ายต่างบริสุทธิ์ใจผู้ให้อย่างบริสุทธิ์ใจผู้รับก็เต็มใจรับด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความสำนึกขอบคุณนี่คือมันสวยงามมากต่างฝ่ายต่างตัวเบามากพลังงานสวยงามพักกันสักครู่นะคะนี่ได้แค่หนึ่งข้อจากวิชาตัวเบาท่านผู้ชมดิฉันเชื่อว่าหลายท่านเป็นแฟนคลับอ่านหนังสือของคุณหญิงอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวิชาตัวเบาไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มอื่นๆที่คุณหญิงได้กล่าวถึงเช่นฝนตกยังต้องฟ้าร้องยังถึงแล้วก็อีกหลายๆเล่มเนี่ยนะคะก็จะได้เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและงดงามไปมากทีเดียวพักกันสักครู่ช่วงหน้าสำคัญมากๆค่ะสำหรับสังคมที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะคุณหญิงมีแง่มุมในเรื่องนี้อย่างไรสักครู่ค่ะสุดท้ายค่ะตอนนี้สังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะในฐานะที่ดิฉันอยู่กับผู้สูงอายุซึ่งยังสดใสยังกระฉับกระเฉงแล้วก็ยังทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมอีกมากมายอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะวันนี้ต้องขอข้อคิดสำหรับช่วงท้ายนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุอะค่ะว่าเขาควรจะทำใจยังไงเตรียมตัวยังไงโดยเฉพาะคุณหญิงเนี่ยจะสนใจในเรื่องของการที่จะจากโลกนี้ไปอย่างมีคุณภาพอย่างสวยงามคุณหญิงจะให้ข้อคิดเรื่องนี้ยังไงเลยคะคือป้าศรีไม่บังอาจให้ข้อคิดแต่พูดถึงตัวเองดีกว่าว่าตัวเองคิดยังไงนะคะมีความรู้สึกว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วในความเหลือน้อยของมันนั้นน่ะเวลามันมีความหมายมากเลยคำว่าความหมายไม่ใช่ว่าจะต้องทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้เสร็จแต่ความหมายของคุณภาพของใจอะค่ะนะคะคิดว่าอันนี้สำคัญที่สุดคราวนี้คุณภาพของใจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคิดว่ามันอยู่ที่การคำว่าจะเอาไว้เป็นของฉันเนี่ยมันทำให้เหนอะหนะนะมันทำให้คราวนี้สิ่งที่จะเอาไว้เป็นของฉันเนี่ยมันอะไรมากที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เพราะว่าสิ่งที่ป้าศรี
ทำตอนกลางคืนพยายามทำทุกคืนนะคะจนบางคืนก็เผลอบ้างแต่ว่าถ้าทำทุกวันมันจะได้รวดเร็วมากคือคิดว่าคนที่ข้างตัวเราเนี่ยสามีซึ่งเป็นคนดีมากๆเป็นสามีดีที่ดีสุดๆเลยนะคะเราแต่งงานกันเมื่ออายุมากแล้วนะคะเมื่อเป็นม่ายเราจะไม่เห็นเขาอีกเลยไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าเพราะว่าเราไม่คิดถึงชาติหน้าเราคืนนี้หลับไปจากกันละลูกแต่ละคนเนี่ยนะคะตอนนี้แต่ละคนก็50-40กว่ากันหมดแล้วนะคะจะไม่เห็นกันอีกเลยสมมุติแบบนี้ทุกๆคืนก่อนเข้านอนทุกคืนค่ะแล้วทำให้มันชัดๆเลยไม่เห็นจริงๆแล้วหลับสบายไม่ทุกข์ไม่คิดกังวลแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันต้องทำก็คือว่าอะไรที่เราทำไปแล้วในชีวิตไม่ว่าผิดหรือถูกมันจบไปแล้วมันจบไปแล้วมันไม่ใช่ของจริงแล้วนะฮะปัจจุบันที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยคือของจริงเพราะฉะนั้นงานที่ทำแล้วค้างหรืออะไรที่ค้างอยู่เนี่ยมันช่างหัวมันนะคะเพราะว่าเราจะไม่ตื่นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเป็นของมันตามนั้นน่ะนะคะช่วยไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทำอยู่ค่ะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กังวลวิตกกังวลนอนไม่หลับเครียดห่วงคนนั้นคนนี้ห่วงสมบัติห่วงงานเต็มไปหมดเลยมันช่วยไม่ได้ค่ะประการที่เพราะว่ามนุษย์เยอะแยะมากมายเหลือเกินก็ตายกันไปอยู่แล้วอ่ะมันตายกันมากมายเราก็แค่หน่วยหนึ่งของโอ้โหของมหาศาลนั่นความตายเรามันจะใหญ่โตอะไรนักหนานะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำอยู่อันที่สองจะถามว่าแหมเราวิเศษวิโสปลดปล่อยได้หมดไม่จริงนะคะต้องยอมรับว่าเราก็ยังมียึดเราก็ยังมีติดเราก็ดูไอ้การยึดการติดอันนั้นแล้วก็ดูว่านี่แหละทุกข์ของเธออีกอย่างหนึ่งที่ทำอยู่ขณะนี้อย่างมากๆเลยก็คือการทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีการดูแลผู้สูงอายุที่ให้ตายได้โดยไม่ยื้อไม่สร้างปัญหาให้ลูกหลานเช่นเรื่องที่พูดอยู่ตลอดเวลาถ้าเกินเวลาว่าได้โอเคค่ะก็คือเรื่องของความกตัญญูความกตัญญูเนี่ยเดนบอกลูกๆเลยว่ากตัญญูให้มันถูกทางกตัญญูฉันรักแม่ฉันขาดแม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นฉันต้องยื้อแม่เอาไว้จนถึงที่สุดนั่นไม่ใช่กตัญญูนั่นเห็นแก่ตัวกูฉันขาดไม่ได้นะคะอันที่สองกตัญญูที่เดนเห็นเยอะมากก็คือจะบาปไหมถ้าปล่อยให้แม่ไปนะคะเช่นถอดเครื่องช่วยหายใจเวลาแม่ป่วยหนักไม่ต้องใส่ค่ะป้าศรีทำพินัยกรรมชีวิตเอาไว้แล้วเขาเรียกพินัยกรรมชีวิตหรือหนังสือแสดงเจตจำนงว่าป้าศรีไม่เอาอะไรนะคะค่ะจะบาปไหมจะอะไรไหมคิดให้ดีๆว่ามันจะเป็นบาปหรือเปล่าที่ตัวเองยื้อให้แม่ทรมานให้ยืดเอาไว้เนี่ยเพราะตัวเองกลัวบาปนะคะอันที่สามที่น่าสนใจมากคือแล้วคนอื่นจะว่าไงนั่นก็ตัวกูอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเอกตัญญู3ตัวเนี่ยพิจารณาให้ดีนะคะการตายนี่พระศรีศึกษาเยอะมากพระศรีทำงานทางด้านนี้อันที่จริงต้องพูดว่าพระศรีเดินทางเกือบจะทั่วโลกที่พระศรีเดินทางไปเนี่ยนะคะเรื่องของที่ฝรั่งเขาเรียกว่า mindfulness meditation มีบทบาทมากในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ทั้งผู้ที่ดูแลเราก็คือประเทศพุทธนะคะที่เรามีอันนี้เป็นพื้นฐานวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อคิดดีๆแล้วก็ได้เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่
มีคุณค่าจากคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะหลายท่านอาจจะเป็นผู้สูงอายุที่ชมอยู่ในเวลานี้หลายท่านอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวบางท่านเป็นลูกบางท่านเป็นหลานนี่คือสิ่งที่บุคลากรในประเทศของเราท่านหนึ่งนะคะที่เห็นอะไรมามากมาถ่ายทอดให้ฟังอยู่ที่ท่านจะหยิบจับเรื่องราวใดๆเป็นแง่มุมดีๆแล้วก็ไปใช้ในชีวิตของท่านไปใช้ในครอบครัวของท่านไปใช้ในการดูแลผู้สูงอายุในบ้านของท่านแล้วที่สำคัญคือเราจะขอความรู้แล้วก็ร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อนแนวคิดที่คุณหญิงได้พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือระบบการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้ายซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆพลิกโฉมประเทศเลยนะคะระบบสาธารณสุขแล้วก็การเตรียมคนให้พร้อมในช่วงบั้นปลายชีวิตที่จะจากไปอย่างงดงามนี่สำคัญมากๆคงจะต้องมีโอกาสขอกราบเรียนเชิญคุณหญิงมาพูดคุยกันใหม่นะคะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะและนี่ก็คือคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะวันนี้ท่านและดิฉันลาไปก่อนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ